คุณดร.เมลที่ตอบคำถามดิฉันว่าเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยได้พบอะไร Pomelo salad. That's what I I'd just like to thank you for explaining to her what you mean, what you see after the night. คุณเป็นคนที่มีบุญนะคะมีบุญเก่าเยอะมากดิฉันก็ในฐานะที่เป็นผู้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่คนทั่วไปนะคะดิฉันก็ขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์ดีๆสักเล็กน้อยเพื่อตอบแทนคุณนะคะ She'd like to share some of her experience. She find that you, yeah, let's like to share. ดิฉันอ่านหนังสือสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบันเขียนไว้ว่าช่วยแปลด้วยค่ะท่านบอกไว้ว่าเทวดาพูดว่ามีบุตรเป็นลาภมีทรัพย์เป็นลาภหมดทรัพย์เป็นทุกข์พระพุทธเจ้าพูดว่ามีบุตรเป็นทุกข์มีทรัพย์เป็นทุกข์หมดทรัพย์หมดทุกข์ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งดิฉันก็จะบอกว่าดิฉันดีใจที่ได้ยินคำพูดนั้นว่าคือหมดทรัพย์คือหมดทุกข์และอีกอันหนึ่งนะคะมีพระผู้หนึ่งที่อยู่ฝั่งใต้ภาคใต้ของประเทศไทยอยู่สวนโมกท่านพุทธทาสท่านพูดว่าชั่วหรือดีก็ปรีพอกันนี่คือคำพูดของท่านพุทธทาสค่ะดิฉันไปอ่านเจอคำพูดของท่านและสุดท้ายที่จะบอกว่าดิฉันได้รับฟังคำพูดทางทีวีกับพระอาจารย์รูปหนึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนเรศวรมหาราชจังหวัดนครราชสีมาท่านพูดว่าญาติโยมเกิดเป็นคนเนี่ยต้องมีศีลทำสมาธิจะได้เกิดปัญญาในชาวพุทธแต่อาตมาเนี่ยรู้ว่ามันยากมากที่คุณจะมาทำสมาธิจนเกิดปัญญาอาตมามีข้อให้อยู่ปฏิบัติ4ข้อดังต่อไปนี้ข้อที่1ให้ญาติโยมเนี่ยเป็นคนมีศีลค่ะเป็นคนมีถือศีล5ค่ะให้ญาติโยมเนี่ยเป็นคนมีศีล5นะคะปฏิบัติศีลแล้วก็เป็นคนที่มีคติทางพุทธเอาไปใช้ข้อที่1ข้อที่2ให้ญาติโยมเนี่ยรักตัวเองเป็นที่สุดรักผู้อื่นเมตตาให้อภัยนี่คือข้อที่2ข้อที่3เวลามีทุกข์มีปัญหาให้แก้ที่ตัวเอง 95% แก้ที่ผู้อื่นติดเดียวข้อสุดท้ายให้ญาติโยมทำความดีให้ไม่มีที่สิ้นสุดทำความดีตลอดเวลาและเมื่อไหร่ตายก็ให้ยิ้มตายเลยพร้อมตายทุกเวลาอันนี้คือท่านพูดไว้4ข้อให้ญาติโยมไปใช้เรียกว่าจตุรกรรมฐาน4ดิฉันออกฟังท่านพูดทางทีวีฉันจำได้หมดเลย4ข้อแล้วก็จะมาแบ่งปันแล้วอันนี้ก็ฝากว่าดิฉันฟังมาดิฉันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่ได้รับเป็นรางวัลชีวิตก็มาแบ่งปันแล้วก็มาฝากให้ดร.เกลว่าดิฉันแบ่งปันในสิ่งดีๆที่ฉันมีอยู่แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆปรบมือให้ดร.เกลและอาจารย์โยให้สิ่งดีๆกับพวกเราขอบคุณค่ะ Thank you very much. Thank you for sharing. You see, here's the wonderful thing. ครับนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ You have good teachers among yourself. เราในหมู่เราก็มีครูที่ดีอยู่นะ You can learn from everyone. เราสามารถเรียนรู้จากกันและกัน There's a lot of wisdom in this room. ในห้องนี้มีสติปัญญามากมาย So before I go, I want to tell you a couple of things. ก่อนที่ผมจะไปอยากจะเล่าให้ฟังสัก2-3 อย่าง One is a story about the Buddha. เรื่องหนึ่งจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธ And the final thing is about what I saw on the other side. แล้วอีกสุดท้ายก็คือว่าผมไปอยู่อีกฝั่งนึงแล้วผมเห็นอะไร Okay? นะครับ Buddha was approached by a woman, by villagers sometime.
บางครั้งเนี่ยพระพุทธองค์ในยุคนั้นก็จะมีชาวบ้านเดินเข้ามาหา There was a woman whose child, her only child, had died. ก็จะมีเด็กสตรีคนหนึ่งที่ลูกชายก็กำลังจะตาย Her husband was off with other women, สามีก็ได้หนีไปอยู่กับสตรี doing all kinds of things, and he never spent time with her at home. แล้วก็ออกไปทำในเรื่องที่เขาทำไม่เคยมาใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับภรรยา So the ที่บ้าน only child, the only one who really loved her and she really loved and was there all the time was this little child. เพราะคนเดียวที่รักเธอและเธอรักก็คือลูกชายคนนี้ And she loved the child. เธอรักลูกชายคนนี้มาก But one day a disease went through the village and the child died แต่ in วัน the หนึ่ง disease. โรคระบาดก็เข้ามาถึงหมู่บ้านและลูกชายก็ตาย The woman refused to accept the fact that the child was dead. สตรีผู้นี้ก็ปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงว่าลูกชายได้ตายไปแล้ว She carried the child with her in this wrap with her all the time. ก็ใส่ลูกชายห่อผ้าแล้วก็พาไปในทุกที่ And people would tell her, your child is dead. แล้วผู้คนก็จะบอกว่าลูกเธอตายแล้ว She said, no, he's sick, he's just sleeping, he's คงยังไม่ sleeping. ตายหรอกเขาไม่สบายแค่หลับอยู่ For 1 year, เป็นเวลา1 ปี she carried the child with her until it started to rot. เขาก็พาห่อลูกไปด้วยหิ้วไปด้วยทุกที่จนกระทั่งลู And ก she เริ่ม kept เน่า saying to everybody, I'm finding medicine, I gotta find medicine. แล้วก็เธอก็บอกกับทุกคนว่าฉันจะหายามารักษาลูกให้ได้จะต้องหาให้ If ได้ I gave medicine to my child, he'll wake up. ถ้าฉันให้ยากับลูกนะลูกก็จะฟื้นตื่นขึ้นมา He's just sleeping, he's gonna be ตอนนี้ okay. แค่หลับอยู่เดี๋ยวก็จะดีขึ้น Then she went to every physician, every doctor, and every doctor told her, please, get rid of the child, get rid of the child, get rid of the child. ไปหาหมอทุกคนบอกได้โปรดเถอะเอาลูกไปฝัง She refused to listen. She carried the child to the next village and the next village and the next เธ village. อปฏิเสธที่จะฟังแล้วก็พาลูกไปตามหมู่บ้านต่างๆไปเรื่อย And one day she heard about this man called the Buddha วันหนึ่งเธอก็ได้ยินข่าวว่ามีชายผู้หนึ่งซึ่งผู้คน and heard that he had the medicine for everything. แล้วได้ยินว่าพระองค์มียาสำหรับทุกอย่าง So he came to the Buddha and said, I have this child, he's sick and sleeping for the past year. เธอก็มาหาพระพุทธเจ้าแล้วบอกว่าฉันมีลูกชายคนที่ไม่สบายและหลับอยู่ I need your special medicine to help him wake up. ขอพระทานยาจากพระพุทธองค์เพื่อจะให้ลูกฟื้น Can you help me? ช่วยได้ไหม The Buddha said, yes, I can. พระเจ้าบอกผมได้ There is a special medicine that will wake your child up. มันมียาพิเศษที่จะทำให้ลูกท่านฟื้น But I need you to go collect a few things. แต่ฉันอยากจะให้คุณต้องไป So she เก็บ gave her a สิ่งบาง list อย่างก่อนก็ให้รายการมา of things to collect. ที่จะต้องไปเอารายการของสิ่งที่ต้องไปเก็บ One of the final things to collect สิ่งสุดท้ายที่ต้องไปเอามาก็คือ was a common flower ก็คือเป็นดอกไม้ธรรมดา that grew outside, but it must come from the home, he said. เป็นดอกไม้ที่มีอยู่ทั่วไปแต่ต้องมาจากบ้านหลังใดห A ลังหนึ่ง home of someone where no one has died. บ้านหลังใดหลังหนึ่งที่มีใครที่บ้านนี้ไม่เคยมีคนตาย So she went from house to house to house to house everywhere in India. เธอก็ไปมาทุกบ้านแล้วบ้านเราทุกบ้านในอินเดีย More than 1,500 houses she went to. บ้านเป็นพันหลังที่เธอได้ไปหา I'm looking for this frangipani flower, but I need to get it from you, but no one must have died in your house. นะครับอยากได้ดอกดาวเรืองนี้แต่ต้องมาจากบ้านนี้ต้องไม่มีใครเคยตาย So everybody started telling her about, no, I had a child that died, an uncle that died, a father that died, someone that died. แล้วแต่ละบ้านก็บอกโอ้บ้านนี้ก็เคยมีลูกตายลุงตายสามีตายภรรยาตาย Somewhere along the way, she suddenly realized ระหว่างทางนั้นในที่สุดเธอก็เริ่มตระหนัก death is everywhere. ว่าความตายนั้นมีอยู่ทุกที่ That is part of everyday life. ความตายเป็นส่วนหนึ่งของชี There วิต has ประจำวัน never been a single house when no one has ever died. ไม่เคยมีบ้านไหนเลยที่ไม่เคยมีใครตาย And she took the child from her body แล้วเธอก็เอาลูกออกจากที่ and ขอ she ง buried the child แล้วก็เอาลูกไปฝัง and began to follow the Buddha. แล้วก็เดินตามพระพุทธองค์ Common sense. ครับสามัญสำนึก A lot of us don't have it. ที่บางคนพวกเราหลายคนไม่เคยมี When I was on the other side on my grand tour, ตอนที่ผมไปอีกฝั่งหนึ่งนั้น which will be the subject of a third book in the Meta Secret series, นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งหนังสืออีกเล่มหนึ่งเล่มที่3ใน Meta Secret Series I saw a big dome ผมเห็นโดมขนาดใหญ่ and I asked the angel who was showing me around, what is this dome? ผมก็ถามคนที่พาผมดูว่านี่โดมนี่คืออะไร He says, this is called the Hall of Memories. นี่คือเขาก็บอกว่านี่ก็คือเป็นโถงแห่งความทรงจำ When you go in here, you will recall your whole life. เวลาคุณเข้ามาในห้องโถงแห่งนี้เนี่ยคุณจะจดจำอดีตของคุณทั้งหมด Oh, I said, can I go? ผมถามว่าผมเข้าไป He ได้ไหม said, you're very young still, but go ahead, you can go. ครับเขาบอกว่าถึงคุณจะอายุไม่มากแต่ครับเชิญ So I sat and I watched this 3D sense surround movie ผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดูเหมือนหนัง3 มิติเสียง of รอบทิศ my life.
นะที่เกี่ยวกับชีวิตตัวเอง Mind you, I was 18 years old, right? ตอนนั้นอายุเพียงBut I saw my whole life. 18แต่ผมเห็นชีวิตตัวเองทั้งหมด I saw when I was 7 years old in kindergarten. ผมเห็นตัวเองตอนที่อยู่โรงเรียนอนุบาล7 There was a bully who was always punching me. มีนักเรียนเกเรที่มักจะรังแกผมเสมอ One day at recess, I found an opportunity to push him down some stairs. นะครับวันหนึ่งช่วงพักเนี่ยผมก็หาโอกาสได้ที่จะผลักเขาตกบันได And I ran away. แล้วผมก็วิ่งหนีไป But in the hall of memories, แต่ในโถงแห่งความทรง I จำนั้นเนี่ย saw and felt him falling down, and I could feel all the stairs hitting him everywhere. Boom, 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 boom. I could feel his pain. ในห้องโถงแห่งความทรงจำเนี่ยผมเห็นเขาตกลงไปแล้วรู้สึกความรู้สึกของเขาเวลาอวัยวะส่วนต่างๆกระแทกบันไดขั้นต่างๆตอนที่ตกลงไปผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดก็ได้ I caused his pain, and I could feel it. ผมทำให้เขาเจ็บปวดและผมรู้สึกความเจ็บปวด When he landed at the bottom, there was a whole a rush of blood. I could feel the warm blood over me and the pain in my head. พอเขาลงไปถึงปลายบันไดเนี่ยผมเห็นเลือดไหลออกมาผมยังรู้สึกถึงเลือดอุ่นๆที่ไหลออกมาจากศีรษะ And the embarrassment as all of the kids were laughing. You know how cruel children can be. They laugh and laugh. They don't care. และความอับอายที่ได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กอื่นๆที่เห็นเขาตกบันไดลงไป But even worse, แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือ his timeline was supposed to be a medical doctor. โดยชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะต้องเติบโตไปเป็นแพทย์ But because I pushed him, แต่เพราะว่าผม it caused some brain damage. ทำให้สมองเขาได้รับการกระทบกระเทือน And he became a priest. แล้วเขาก็เลยกลายไปเป็นพระ That may not be a good thing. ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเขา But for him it worked. He's a famous priest right now. But I changed his timeline สำหรับเขาเนี่ยก็ได้ผลนะครับแต่ว่าผมไม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต by my 6-year-old act of violence. เพราะความโหดร้ายของเด็กวัย6 ขวบของผม I'll give you another example. I saw many things ตัวอย่าง in อะ my ไร life. นะผมเห็นหลายอย่าง I was 12 years old, ตอนอายุ walking back from school. 12 เดินกลับโรงเรียน And I saw an old woman sitting on the side. เห็นสตรีนางหนึ่งนั่งอยู่ข้างถนน Looks like a beggar. เหมือนขอทาน So I decided to get all my coins, all my stuff, whatever money I had, because I was going to give her, because if I did that, I would do a good deed and go to heaven. นะครับผมก็พยายามรวบรวมเศษสตังค์ที่มีเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมเอาเงินให้เขาเนี่ยผมจะทำความดีแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์ So I gave her the money. She took it, didn't say a word, just took it, threw it back at me. นะครับ This, just ผม like ก็ that. ให้เงินกับเธอไปเธอก็รับเงินไปแล้วไม่ได้พูดอะไรก็คว้างเงินกลับใส่มาที่ผม So I said, okay, I'll pick up everything, screw up, I'll just walk away. ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับผมก็มองด้วยความไม่พอใจเก็บเสร็จแล้วก็เดินออก I walked for a while, and then all of a sudden, I don't know why, about 50 yards later, I felt an urge to turn around, and I walked past her to the chicken rice shop. นะครับก็ไม่รู้เพราะอะไรหลังจากผมเดินไปสัก50 เมตรเนี่ยผมก็ตัดสินใจเดินย้อนกลับเดินผ่านเธอไปแล้วก็ไปร้านข้าวมันไก่ I don't know why. ไม่รู้ว่าทำไม And I bought the chicken rice, ผมก็ซื้อข้าวมันไก่ให้เธอ and I gave it to her like this. แล้วก็ค่อยๆระวังยืดให้ She เธอ threw it at me, my whole uniform is ก่อน gone. ที่จะ Like this, ว่ามันไก่ใส่ and I stepped back. นะครับแล้วก็ถอยกลับมา She didn't even look up, เธอก็ไม่ได้มอง She didn't say a word. ไม่ได้พูดอะไรสักคำ just ate. แค่กิน And then I walked away thinking, I'm going to go to heaven. แล้วก็เดินจากไปด้วยความรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องมันคง In the hall of memories, ในโถงแห่งความทรงจำนั้น I could read and hear her thoughts. ผมอ่านและเข้าใจได้ยินความคิดของเธอ Take your money, I'm not a beggar. เอาเงินคืน That ไป was what she was ไม่ใช่ขอ thinking. ทาน I'm not a beggar. ผมเห็นเธอคิด I didn't know that. เธอพูดกับตัวเองว่าเธอไม่ใช่ขอทาน As I was walking, a hand came on my shoulder and pulled me around นะครับในวันที่ผมเดินจากไปเนี่ยก็มีมือมาจับที่ไหล่ผมแล้วก็หัน and ทาง pushed me all the way to the chicken rice shop. แล้วก็ดันผมเดินไปจนถึงร้าน An urge, an inner urge. นะครับมันเป็นความแรงกระตุ้นจากข้างใน And when she started eating, แล้วก็เธอ in her mind she was very hungry, hadn't eaten for 3 or 4 days. ในใจเธอหิวมากไม่ได้กินมา3 ปี She was saying and thinking, thank you, thank you, เธ thank อ you. พูดอยู่กับตัวเองขอบคุณ And then she saw me and thought about her son, her 12-year-old son. แล้วเธอก็เห็นฉันแล้วก็เธอก็นึกถึงลูกชายวัย Her son was grown up at about maybe 25, 27 years old, 12ลูกก็โตแล้วนะครับ25 27 had married a bitch, ได้แต่งงานกับ bad ตัวแส woman. บตัวหนึ่ง